สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับ Hidden Gem Story นะครับวันนี้จะมาพูดถึงตำนานเทพญี่ปุ่นกันอีกแล้วนะครับเมื่อก่อนหน้านี้ได้ทำไปแล้วนะครับ EP 1เทพ2องค์แรกนะครับที่สร้างประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ออกลูกออกหลานมาเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็6คนที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็เป็นลูกหลานของทั้ง2ท่านนั้นนะครับฟัง EP นี้จบสามารถย้อนกลับไปชมได้เนาะคนแรกเลยครับวากาฮิรุเมะครับชื่อนี้เป็นชื่อที่กล่าวกันว่าเป็นน้องสาวคนสุดท้องของอามาเตระสุครับนางนั่งอยู่ในห้องโถงทอผ้าเมื่อซูซานโนบุส่งลูกม้าถลกหนังลอยมาผ่านเข้าห้องมาในห้องนะครับอันนี้พูดไปแล้วเนาะเมื่อ EP ที่แล้วนางไม่มีบทบาทอะไรเด่นนอกจากเป็นสาวสวรรค์ในปกครองของพี่ครับทำหน้าที่ทอผ้าให้เทพแล้วก็นักบวชลัทธิบูชาดวงอาทิตย์นางยังเป็นหนึ่งในกลุ่มหญิงสาวที่ไม่เคยทอจักรวาลเสร็จคนที่2ครับอาเมโนะอุซุเมะหรือเรียกสั้นๆว่าอุซุเมะตามตำนานเทวะของชินโตคือเทพีแห่งอรุณและเทพีแห่งเสียงหัวเราะเธอเป็นเทพที่ช่วยล่อให้อามาเตระสุเทพีแห่งดวงตะวันออกมาจากถ้ำที่ซ่อนหลังจากหนีเทพแห่งพายุเข้าไปอยู่ในถ้ำการเต้นรำของเธอทำให้เกิดเสียงหัวเราะจนอามาเตระสุสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นจนต้องออกมาจากที่ซ่อนทำให้แสงสว่างของเธอกลับมายังโลกอีกครั้งองค์ต่อไปครับคากุซุชิหรือโฮโมซุบิเป็นเทพแห่งไฟของญี่ปุ่นครับเทพองค์นี้เป็นลูกของอิซานามิเทพมารดอนครับเมื่อกำเนิดมานั้นความร้อนของคากุซุชิเนี่ยได้เผาร่างของมารดาจนได้รับบาดเจ็บสาหัสจนในที่สุดเธอก็ตายการตายของอิซานามิทำให้อิซานากิเทพบิดรเนี่ยเสียใจมากเท้าเธอจึงสั่งให้แก้แค้นเอากับคากุซุชิด้วยการบั่นหัวเทพแห่งไฟออกแต่การกระทำของอิซานากิกลับทำให้เกิดเทพอีกหลายองค์ครับอย่างไรก็ตามคากุซุชิเนี่ยเป็นเทพที่คนญี่ปุ่นกลัวมากที่สุดครับองค์ต่อมาครับนินิกิหรือโฮนินิกิมีศักดิ์เป็นหลานของอามาเตระสุเทพีแห่งดวงตะวันในความเชื่อแบบชินโตครับเนื่องจากอามาเตระสุเนี่ยได้ใช้เวลามากมายที่จะหาใครสักคนมาลงปกครองโลกแต่แรกเธอตั้งใจจะส่งลูกชายของเธอมาแต่อาโมโนะโอะชิโดมิมิได้ลองยืนที่สะพานลอยแห่งสวรรค์ส่องทิพเนตรลงมาดูความเป็นไปเบื้องล่างแต่ความยุ่งเหยิงบนโลกทำให้เขาปฏิเสธเทพพยาดาต้องกลับมาประชุมกันใหม่ในที่สุดก็ตัดสินใจให้อาเมโนะโฮฮิเป็นตัวแทนทว่า3 ปีผ่านไปอาเมโนะโฮฮิก็เงียบหายเทพตกลงกันอีกให้ลูกของอาเมโนะโฮฮิชื่ออาเมโนะวากิโฮโกะลงไปตามครับก่อนลงจากสวรรค์เทพยังได้มอบคันธนูกับลูกศรลงไปด้วยอาเมโนะวากาฮิโกะเนี่ยลงไปยังโลกมนุษย์ตามเทวบัญชาครับไม่ช้าไม่นานก็เกิดไปหลงเสน่ห์ลูกสาวของโอคุนินุชิเทพแห่งเวทมนต์วิเศษชิตาเทรุฮิเมะถึงขั้นแต่งงานอยู่กินกันคราวนี้คนของเทพลืมภารกิจไปเลยครับกลับมีความสุขกับภรรยาสาวถึง8 ปีโดยไม่ส่งข่าวให้เทวะรู้กันเลยบรรดาเทพสวรรค์รู้สึกร้อนใจครับเลยส่งไก่ฟ้าลงไปบนโลกไปดูดิว่าไอ้อาเมโนะวากาฮิโกะเนี่ยทำอะไรอยู่ทำไมไม่ส่งข่าวให้เทวดารับรู้เลยนะครับไปติดอะไรอยู่ไก่ฟ้ารับบัญชาครับลงไปจากสวรรค์ลงไปจับเลยไปอยู่ที่กิ่งไม้หน้าบ้านของอาเมโนะวากิฮิโกะทันทีครับปรากฏว่าหญิงคนหนึ่งในบ้านของอาเมโนะนะครับเกิดผิดสังเกตดังกล่าวรีบไปบอกนายว่าคงต้องเป็นลางร้ายหรือเปล่าทำไมไก่มันบินมาอยู่ตรงนี้น่ะอาเมโนะเนี่ยก็เลยไม่ทันดูให้ถี่ถ้วนก็คว้าธนูยิงนกตัวนั้นซะเลยครับผลก็คือลูกธนูผ่านร่างนกไปครับขึ้นไปถึงสวรรค์เลยไปตกจุดแทบเท้าของอามาเตระสุและเทพทาคามิมาซูบิเทพองค์หลังจำได้ว่านี่คือธนูที่ได้เคยมอบให้อาเมโนะครับก็โกรธเลยแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะยิงเหรอคว้าธนูลูกนั้นพุ่งกลับไปยังโลกครับด้วยกำลังของเทพนะครับถูกอาเมโนะเข้าอย่างจังตายคาที่ครับอาเมโนะตายเลยครับแต่กำลังแรงของธนูดอกนั้นยังทำให้ชิตาเทรุฮิเมะโดนหางเลขตายไปด้วยครับจากนั้นสวรรค์ก็ส่งเทพเจ้าลงมา2 องค์นะครับให้มาหาโอคุนินุชิแจ้งว่าทั้ง2เป็นเทพที่อามาเตระสุส่งลงมาเพื่อรับแผ่นดินโลกเข้าไว้ครอบครองโอคุนินุชิเนี่ยก็เรียกลูกชายทั้ง2แจ้งข่าวดังกล่าวลูกคนโตยอมรับนับถือเทพีแห่งดวงอาทิตย์ทันทีแต่ลูกชายคนเล็กกลับปฏิเสธแข็งขันครับจนเทพทั้ง2ต้องแสดงอิทธิฤทธิ์ที่เหนือกว่าลูกชายคนเล็กของโอคุนินุชิเนี่ยจึงยอมสัญญาว่าจะไม่ต่อต้านเทพีแห่งดวงอาทิตย์อีกต่อไปโอคุนินุชิรับปากกับเทพในการที่จะอยู่ใต้ปกครองของเทพีดวงอาทิตย์ด้วยข้อแม้ประการเดียวคือณที่ศาลอิซุโมะจะต้องมีที่ว่างสำหรับตัวเขาและบรรดาเทพสำคัญทั้งหลายด้วยซึ่งข้อเสนอนี้เทพีอามาเตระสุยอมรับด้วยความยินดีครับในที่สุดอามาเตระสุก็ส่งนินิกิผู้เป็นหลานชายของพระนางลงมายังโลกมนุษย์อีกครั้งครับแต่ก่อนจะลงมาเขาได้รับของวิเศษหลายอย่างแต่ที่สำคัญก็คือกระจกบานที่เทพีอามาเตระสุได้เห็นตัวเองเมื่อออกจากถ้ำอัญมณีแห่งสวรรค์ทำให้เกิดลูกชายของอามาเตระสุและดาบคุซานากิเล่มที่ซูซูโนบุพบในท่อนหางของมังกร8 หัวชื่อยามาโตะโนะโอโรชิครับของทั้ง2-3อย่างนี้กลายเป็นเครื่องหมายแห่งอำนาจของราชอาณาจักรในที่สุดนินิกิลงมาบนโลกก็ได้แต่งงานกับโคโนฮานาซากุยุฮิเมะลูกสาวของเทพีแห่งภูเขาทว่าเมื่อหล่อนตั้งท้องในคืนแรกที่ร่วมหอกับสามีนินิกิก็อดสงสัยว่าเจ้าหล่อนคงเล่นไม่ซื่อหรือเปล่าเจ้าสาวเสียใจมากกับคำพูดกล่าวหานี้นะครับเธอจึงสร้างกระท่อมที่ไม่มีประตูเมื่อถึงเวลาคลอดเธอก็เข้าไปอยู่ในนั้นแล้วก็ตั้งสัตย์อธิษฐานว่าหากเธอไม่มีความซื่อสัตย์จริงอย่างคำกล่าวข
อให้ลูกของเธอตายแต่โคโนฮานาซูกุยุฮิเมะเนี่ยไม่ได้นอกใจสามีนอกจากเธอจะไม่ได้คลอดลูกตายแล้วยังมีลูกชายทีเดียวถึง3คนหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือฮิโกะโฮโฮเดมิซึ่งได้แต่งงานกับลูกสาวเจ้าทะเลและลูกชายของฮิโกะโฮโฮเดมิก็ได้รับสมญานามว่าจิมมูเทนโนหลังจากสวรรคตเขาเป็นผู้สถาปนาราชวงศ์จักรพรรดิเป็นครั้งแรกในญี่ปุ่นครับองค์ต่อมาครับฮิโกะโฮโฮเดมิครับฮิโกะโฮโฮเดมิเนี่ยเป็นเหลนของเทพีอามาเตระสุเทพีแห่งดวงตะวันของญี่ปุ่นครับและเป็นลูกของนินิกิหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือโฮนินิกิกับโฮโนฮานาซากุยะฮิเมะครับคนนี้เป็นแม่เนาะชื่อของฮิโกะโฮโฮเดมิเนี่ยแปลว่าเงาของไฟส่วนน้องชายของเขาชื่อโฮโนซูเซริแปลว่าแสงไฟครับโฮโกะโฮโฮเดมิเนี่ยล่าสัตว์บกครับส่วนน้องชายของเขาถนัดล่าสัตว์น้ำอยู่มาวันหนึ่ง2พี่น้องเกิดอาการเบื่อหน่ายในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ทุกวันครับล่าทุกวันเบื่อจึงตกลงแลกเปลี่ยนที่ล่าสัตว์กันดูบ้างปรากฏว่าทั้งสองนั้น2พี่น้องเนี่ยหาอาหารไม่ได้เลยครับเพราะความชำนาญนั่นเองตกเย็นโฮโนซูเซริยอมแพ้คืนคันธนูให้แก่พี่ชายแต่ฮิโกะโฮโฮเดมิเนี่ยถึงแม้จะยอมแพ้เช่นเดียวกับน้องแต่กลับคืนเบ็ดตกปลาให้ไม่ได้เพราะทำหายไปแล้วครับฮิโกะโฮโฮเดมิเนี่ยพยายามหาเบ็ดอันใหม่มาให้แต่น้องชายไม่ยอมเขาถนัดตกปลาใช้เบ็ดอันนั้นน่ะแต่เขาก็ต้องยอมลงไปหาซูมิโนกามิเทพแห่งทะเลก้นสมุทรขอให้ช่วยหน่อยเทพแห่งทะเลก็เรียกปลาทั้งหมดมาเท้าเธอจับปลาเปิดปากหาเบ็ดอันสำคัญเป็นจำนวนมากในที่สุดก็พบและได้เบ็ดคืนนะครับแล้วก็คืนให้แก่ฮิโกะโฮโฮเดมิเนาะแต่ระหว่างที่เทพแห่งทะเลกำลังทำงานให้แก่พานล่าเนื้อฮิโกะอยู่นั้นลูกสาวของเธอก็เห็นฮิโกะโฮโฮเดมิเข้าต่างคนต่างตกหลุมรักของกันและกันจึงตกลงแต่งงานการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันใต้ทะเลอยู่หลายปีแต่ในที่สุดเมื่อทนคิดถึงแผ่นดินไม่ไหวฮิโกะโฮเดมิก็ขอกลับครับก่อนจากมาเทพทะเลเนี่ยก่อนจะขึ้นบกเนาะเทพทะเลก็บอกเอาอัญมณีไป2เม็ดทำให้น้ำขึ้นและน้ำลงทั้งยังมอบจระเข้เชื่องให้เป็นพาหนะนำพานล่าสัตว์ลูกสาวของท่านมาส่งด้วยเมื่อกลับมาบนแผ่นดินฮิโกะโฮโฮเดมิก็คืนเบ็ดตกปลาให้เจ้าปัญหาแม้กระนั้นเจ้าน้องชายไม่วายบ่นด่าไม่หยุดก็คือหัวเสียครับฮิโกะโฮโฮเดมิเนี่ยก็ทนให้น้องด่าทนไม่ไหวครับบันดาลโทสะใช้อัญมณีของพ่อตาเสกให้น้ำขึ้นท่วมตัวโคโนซุเซริเจ้าพานเบ็ดไม่ทันระวังก็จมน้ำผุดโผล่ร้องขอให้พี่ชายรวมทั้งสัญญาจะทำตัวเป็นผู้รับใช้ด้วยช่วยด้วยอะไรเงี้ยฮิโกะโฮเดมิเนี่ยจึงเสกน้ำลงปล่อยตัวน้องชายครับข้างฝ่ายลูกสาวเทพแห่งทะเลเมื่อขึ้นมาอยู่กับสามีบนบกก็เกิดตั้งครรภ์ครับเมื่อใกล้คลอดเธอบังคับให้สามีสัญญาว่าจะไม่แอบมองเธอคลอดลูกนะแต่เมื่อเหตุการณ์มาถึงฮิโกะโฮเดมิเนี่ยก็อดความตื่นเต้นไม่ไหวแอบดูเมียคลอดลูกนะครับทว่าที่นั่นฮิโกะกลับได้เห็นเมียอยู่ด้วยกันมาหลายปีคืนร่างเป็นมังกรใหญ่ก่อนจะให้กำเนิดลูกชายลูกสาวของเทพทะเลรู้ว่าสามีเห็นร่างจริงของเธอแล้วก็เกิดเสียใจว่าเขาไม่รักษาสัญญาเลยเธอจึงทิ้งลูกและสามีกลับลงไปทะเลครับและได้ส่งน้องสาวของเธอขึ้นมาเลี้ยงลูกของเธอแทนเมื่อเด็กชายคนนั้นโตเป็นหนุ่มได้แต่งงานกับน้าของตัวเองซึ่งก็เป็นผู้อบรมเลี้ยงดูเขามาตั้งแต่เล็กความจริงน้าสาวคนนี้ก็เป็นลูกสาวอีกคนของเจ้าทะเลชื่อว่าทามาโยริฮิเมะทั้งคู่มีลูกชายคนหนึ่งที่ใช้ชื่อ2ชื่อแรกก็คือโทโกะมิเกะนูส่วนอีกชื่อหนึ่งก็คือคามูยามาโตไอวาเรฮิโกะแต่หลังจากที่เด็กคนนี้เติบโตและตายไปจากโลกได้รู้จักเขาในนามจินมูเทนโนจักรพรรดิองค์แรกของญี่ปุ่นนั่นเองต่อมาองค์สุดท้ายที่จะพูดถึงของวันนี้ครับโอคุนินูชิเป็นเทพแห่งยาและมนต์วิเศษครับชื่อโอคุนินูชิเนี่ยหมายถึงเจ้าแห่งแผ่นดินใหญ่เขาปกครองแผ่นดินมาตั้งแต่ที่มันถูกสร้างขึ้นตราบจนกระทั่งเทพีอามาเตระสุส่งนินิกิลงมาจากสวรรค์นะครับเพื่อมาครองแผ่นดินในฐานะของผู้ที่เป็นเทพแห่งโอคุนิชูชิเนี่ยได้รับความเชื่อถือในการที่คิดค้นวิธีรักษาที่ได้ผลดีที่สุดโอคุนินูชิมีน้องถึง80คนแต่ปัญหาใหญ่หลวงก็คือน้องชายทั้ง80คนนั้นอาจต้องการแต่งงานกับหญิงเพียงคนเดียวคือเจ้าหญิงยากามิหรือยากามิฮิเมะวันนั้นระหว่างที่น้องชายทั้ง80คนเนี่ยต่างเดินไปหาเจ้าหญิงที่ตนหมายปองก็เกิดมีกระต่ายป่าตัวนึงเนี่ยถูกถลกหนังนะครับก็เสือกกระสนเข้ามาขวางร้องขอความช่วยเหลือแต่เด็กหนุ่ม80คนนั้นนอกจากจะไม่อยากเสียเวลาทำคะแนนของตัวเองแล้วยังบอกให้มันไปแช่น้ำทะเลแล้วขึ้นมาผึ่งลมกระต่ายตัวนั้นทำตามครับแต่มันก็ปวดแสบปวดร้อนแทนที่จะช่วยบรรเทามันก็เจ็บมากยิ่งขึ้นครับไปมากระต่ายตัวนั้นน่ะตัวเดิมไปหาโอคุนินูชิครับเขาเสียใจเป็นอย่างมากที่สัตว์เจ็บป่วยขนาดนั้นแล้วยังถูกน้องๆของเขาแกล้งคราวนี้ก็บอกให้มันไปล้างเนื้อล้างตัวในน้ำจืดแล้วก็เกิดกับเกสรยากามะครับทันใดเจ้ากระต่ายก็รู้สึกดีขึ้นราวกับไม่เคยเจ็บป่วยกระต่ายป่าซึ่งอันที่แท้จริงก็คือเทพครับจึงกล่าวยกเจ้าหญิงยากามิเป็นของโอคุนินูชิสิ่งนี้ทำให้บรรดาน้องๆของเทพแห่งยาพาเนี่ยโกรธกันมากพวกเขาช่วยกันเผาหินก้อนใหญ่จนร้อนเป็นสีขาวแล้วกิ้งลงมาจากภูเขาให้โดนพี่ชายเข้าอย่างจังถึงโอคุนิโนชิจะเห็นว่าน้องชายทำอะไรอยู่แต่ก้อนหินที่กิ้งลงมากับวิ่งเข้าหาหมูป่าแทนที่จะเป็นตัวเขาโอคุนิโนชิทนไม่ไหวครับได้ที่เห็นรับข้อแทนดีกว่าเว้ยจึงวิ่ง
วิ่งเข้าไปขวางรับก้อนหินเอาไว้เองด้วยทั้ง2 มือความร้อนของก้อนหินเผาร่างเขาจนตายในทันทีแต่อย่างไรก็ตามความช่วยเหลือของกามิมูซูบิแม่ของเขาเองนะครับโอคุนินุชิคืนชีพครับบรรดาน้องชายของเขาไม่พอใจนะครับที่พี่ชายไม่ตายจริงๆเสียทีก็ช่วยกันซ้อมเทพแห่งยาตายลงอีกกามิมูมุชิก็มาชุบลูกชายอีกครับคราวนี้แนะนำโอคุนินุชิหลีกภัยลงไปอยู่ยมโลกเสียพักหนึ่งโอคุนินุชิลงไปยังยมโลกได้พบกับซูซาโนะวูเทพแห่งพายุกับซูเซริฮิเมะซึ่งเป็นลูกสาวทั้งโอคุนินุชิและซูซูเรฮิเมะเมื่อเห็นต่างก็ตกหลุมรักกันอีกแล้วเทพแห่งพายุรู้ความเข้าก็ส่งโอคุนินุชิไปนอนที่ห้องที่มีงูเต็มไปหมดตามตำนานที่อ่านไปอ่านมาโอคุนินุชิเองก็เป็นลูกเทพองค์นี้กับลูกสาวเทพแห่งแผ่นดินเทพแห่งยารอดตัวมาได้เพราะผ้าพันคอที่ซูเซริให้มาอีกคืนหนึ่งซูโซโนะวูก็สั่งให้โอคุนินุชิไปนอนที่ห้องเต็มไปด้วยตะขาบและตัวต่อหรือเรืออะไรก็แล้วแต่เขารอดมาหมดครับคราวนี้ซูซาโนะวูจุดธนูไฟขึ้นไปแล้วยิงกลางทุ่งสั่งให้โอคุนินุชิไปหาให้พบเมื่อเขาย่ำไปถึงกลางทุ่งเทพซูซาโนะวูก็จุดไฟที่ริมทุ่งไฟลามไปจนถึงตัวเทพแห่งยาครับแต่ทันใดนั้นหนูนาก็เรียกให้โอคุนินุชิลงไปหลบในรูใต้ดินทั้งยังเอาธนูดอกนั้นไปคืนให้แก่เขาด้วยตามตำนานกล่าวว่าอันที่จริงเทพซูซาโนะวูไม่ได้ต้องการอะไรก็คืออยากให้พิสูจน์ตัวเองเมื่อเห็นว่าเจ้าหนุ่มทำภารกิจที่เจ้าพ่อมอบหมายให้สำเร็จแล้วพระองค์ก็สั่งให้โอคุนินุชิเนี่ยสระผมให้จะเป็นด้วยเจ้าพ่อเคลือบเคิ้มกับลีลาการสระผมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือเป็นเพราะความเหนื่อยที่แกล้งทำให้ลูกพระองค์หลับไปอะไรก็ไม่รู้โอคุนินุชิได้ทีครับเอาผมของซูซาโนะวูผูกเข้ากับจันตรงเพดานพระราชวังแล้วก็พาซูเซริฮิเมะหนีทั้งยังขโมยดาบคันธนูลูกธนูรวมถึงพินที่เรียกกันว่าโกโตของซูซาโนะวูไปด้วยขณะที่ทั้งสองวิ่งหนีไปนะครับสายพินโกโตก็เสียดเข้ากับกิ่งไม้เกิดเสียงกังวานทำให้ปลุกซูซาโนะวูตื่นขึ้นเทพแห่งพายุกระโดดออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นแต่พลังเทพที่มีอยู่กับเส้นผมก็ลากเอาพระราชวังตามหลังมาด้วยโอคุนินุชิยิ่งตกใจมากขึ้นอีกครับซูเซริฮิเมะเนี่ยหนีเข้าแต่เจ้าเทพแห่งพายุตามไปตรงที่เขตแบ่งยมโลกพระองค์ร้องบอกให้โอคุนินุชิเนี่ยเอาดาบของพระองค์ไปต่อสู้กับน้องๆมหาภัยของเขาเพื่อจะได้เป็นผู้ปกครองโลกโอคุนินุชิก็แบบหยุดวิ่งก่อนเข้าใจว่าอันที่จริงเจ้าแห่งพายุไม่มีเจตนาอื่นๆนอกจากจะให้หาบททดสอบอะไรแบบนี้แหละเขาจึงขอซูเซริฮิเมะต่อพ่อของนางหลังจากที่ขึ้นมาจากยมโลกแล้วโอคุนินุชิก็สร้างวังที่เชิงเขาอูก้าและโอคุนินุชิก็กลายเป็นผู้ปกครองจังหวัดอิซูโมะนั่นเอง